หัวข้อที่ 3นี้จะเกี่ยวกับประเภทของ humanoid และโรบอทนะครับแล้วก็หุ่นยนต์พวกนี้จะมีประเภทต่างๆขึ้นอยู่กับการใช้งานและการออกแบบความตั้งใจของนักออกแบบด้วยนะครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจถึงส่วนประกอบของหุ่นยนต์ก่อนนะฮะหุ่นยนต์จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่4ส่วนไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์แบบไหนนะครับก็อุปกรณ์ทางด้านกลนะหรือแมคาทรอนิกนะฮะที่เชื่อมโยงกับทางอิเล็กทรอนิกส์นะอุปกรณ์ขับเร้าหรือแอคชูเอเตอร์ที่จะทำให้เกิดการทำงานนะฮะของเครื่องยนต์กลไกนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าคือเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะที่จะทำหน้าที่สื่อสารสั่งการนะแล้วก็อุปกรณ์ควบคุมคอนโทรลเลอร์นะฮะโอเคในการที่จะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆทำงานไปอย่างที่ออกแบบไว้นะครับองค์ประกอบของการควบคุมนะฮะปกติแล้วนะฮะจะมีโปรแกรมมิ่งเพนเดนต์นะฮะก็เป็นอุปกรณ์ปัจจุบันเป็นเทปเล็ตนะฮะในการที่จะป้อนคำสั่งต่างๆให้หุ่นยนต์ทำงานนะฮะแล้วก็ส่วนควบคุมใช่ไหมฮะทำหน้าที่รับคำสั่งของผู้ใช้งานผ่านเข้าไปที่ส่วนโปรแกรมมิ่งนะเพื่อประเมินผลแล้วก็ส่วนที่เป็น manipulator นะคือตัวหุ่นยนต์นั่นเองที่จะรับคำสั่งทำตามสิ่งที่ระบบประมวลผลมานะฮะโอเคครับแล้วก็ระดับการใช้งานหุ่นยนต์นะฮะก็แบ่งเป็นระดับได้ก็6ระดับนะฮะคือระดับที่1นะฮะหรือกลุ่มที่1นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นหุ่นยนต์แบบง่ายๆนะฮะที่ใช้ในการทำ manual handling device นะฮะในการยกของอะไรพวกนี้เครื่องง่ายๆนะครับแล้วก็หุ่นยนต์กลุ่มที่2เป็น fixed sequence robot นะฮะคือทำงานตามลำดับนะแต่ละสเตชันแต่ละตัวเนี่ยทำงานตามลำดับที่โปรแกรมไว้นะฮะแล้วหุ่นยนต์ระดับที่3ก็variable sequence robot คือเราสามารถเปลี่ยนลำดับการทำงานได้นะขึ้นอยู่กับตั้งโปรแกรมนะฮะแล้วก็หุ่นยนต์คลาสที่4นะ playback robot คือเราสอนให้เขาทำสเต็ป1 2 3 4นะฮะหรือเคลื่อนไหวสเต็ป 1.1 ไปจุด 2 จุด 3 จุด 4คือหุ่นยนต์ก็จะจำไว้นะฮะแล้วก็จะเดินตามนั้นนะครับกลุ่มที่5ก็ numerical control robot นะคือมีการตั้งโปรแกรมนะฮะในเชิงค่าได้นะฮะเพื่อให้ทำตามนะฮะคือทำตามอย่างที่เรากำหนดนะฮะครั้งที่6ก็เป็น intelligent robot นะฮะคือหุ่นยนต์ที่มีความฉลาดสามารถตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมสามารถมีสิ่งที่เรียกว่าเข้าใจบริบทได้ด้วยนะฮะมีความปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นสูงสุดแต่ขั้นสูงสุดนี้ก็มีหลายขั้นนะฮะสูงสุดขั้นปกติสูงสุดระดับกลางระดับสูงเลยนะครับโอเคการแบ่งตามคอเทคโนโลยีนะฮะของหุ่นยนต์ก็อาจจะแบ่งเป็นหุ่นยนต์เซอร์วิสให้บริการนะเคลื่อนไหวไปมานะฮะมีหน้าจอมีตัวตอบสนองต่างๆนะฮะสามารถมีปฏิสัมพันธ์เบื้องต้นกับมนุษย์ได้นะครับแล้วก็หุ่นยนต์ในเชิงอุตสาหกรรมก็อีกประเภทหนึ่งที่ทำตามลำดับนะฮะแล้วก็ขั้นตอนที่กำหนดไว้นะฮะว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเราแบ่งหุ่นยนต์ตามสถานการณ์การเคลื่อนไหวนะก็แบ่งได้หลายแบบนะเป็นฟิกโรบอทนะคือหุ่นยนต์ที่อยู่ประจำที่เช่นแขนหุ่นยนต์นะฮะกับหุ่นยนต์ที่เคลื่อนไหวได้เป็นรถหุ่นยนต์โมบายโรบอทนะครับใช้ใน warehouse เป็นต้นครับการแบ่งหุ่นยนต์ตามประเภทการใช้งานก็แบ่งได้หลายแบบนะฮะตามการใช้งานเนี่ยก็แบ่งเป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรมหุ่นยนต์บริการหุ่นยนต์การแพทย์หุ่นยนต์ทหารหุ่นยนต์การศึกษาหุ่นยนต์สำรวจนะฮะหุ่นยนต์เพื่อความบันเทิงหุ่นยนต์เพื่อการเกษตรและปศุสัตว์นะฮะก็แบ่งตามนั้นก็ได้นะครับการแบ่งประเภทหุ่นยนต์ตามการก็หุ่นยนต์สำหรับการผลิตนะ productivity ในโรงงานเป็นต้นนะแล้วก็หุ่นยนต์เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิต robot for life นะฮะทำเรื่องการศึกษาเรื่องการดูแลคนอะไรเงี้ยนะเป็นต้น
แล้วก็โรบอทอาร์มในประเภทนี้นะฮะมันก็จะมีใช้งานอยู่เยอะนะฮะสัก15ประเภทนะฮะเช่นโรบอทอาร์มและ stationary ก็จะเป็นหุ่นยนต์ง่ายๆนะฮะ Cartesian Robot ก็มีแกนที่วิ่งไปวิ่งมานะฮะสามารถที่จะวาดรูปได้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นหุ่นแบบง่ายๆนะ Cylindrical Robot นะก็หุ่นยนต์ที่หมุนรอบแกนได้นะสำหรับในการประกอบชิ้นงานต่างๆนะฮะเช่นทำสปอร์ตเวลดิ้งอะไรก็ตามโอเคสคาร่าโรบอทนะหุ่นยนต์ที่สามารถที่จะทำงานมีแขนที่จะเลื่อนไปมานะทำที่ควบคุมได้ใช่ไหมแล้วก็สามารถติดตั้งได้ง่ายด้วยนะครับพาราโรบอทคือหุ่นยนต์คู่นะที่ทำงานคู่กันนะฮะตัวหนึ่งทำอะไรอีกตัวหนึ่งก็ทำอย่างนั้นนะฮะก็มีประโยชน์มากในเรื่องเกี่ยวกับทำซิมูเลชันเช่นคนหนึ่งขับรถอีกคนหนึ่งก็ตัวขับรถก็ขับตามด้วยนะฮะหรือทำอะไรก็ทำตามนะครับ Articulated Robot คือหุ่นยนต์นะฮะที่สามารถทำงานได้หลายอย่างขึ้นอยู่กับการเขียนโปรแกรมนะฮะมีความยืดหยุ่นมากนะใช้ในอุตสาหกรรม Spherical Robot นะหุ่นยนต์ทรงกลมนะฮะสามารถเคลื่อนไหวได้นะฮะแล้วก็มี Internal Driving Unit นะหุ่นยนต์พวกนี้ก็ใช้ในงานเฝ้าระวังอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็มีมิชชั่นใต้น้ำได้ด้วยนะฮะในการให้ตำแหน่งต่างๆนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นใต้น้ำหุ่นยนต์ประเภทที่มีล้อนะฮะแล้วก็หรือขานะฮะก็หุ่นยนต์ล้อเดียวก็มีนะฮะก็อย่างเช่นมูรตะนะฮะมูรตะก็เป็นหุ่นยนต์ที่ขับเคลื่อนล้อเดียวนะฮะมีสร้างที่ญี่ปุ่นนะครับหุ่นยนต์2ล้อนะฮะ two wheel robot 2ล้อนี้ก็มีปัญหาเรื่องเสถียรภาพนะฮะจะต้องมีระบบควบคุมไม่ให้ล้มนะครับก็มีประโยชน์หลายอย่างหุ่นยนต์3แกนนะฮะก็เพิ่มเติมขึ้นมา3แกนนี้นะฮะสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะฮะ three wheel robot นะฮะ3แกน3ล้อนั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็หุ่นยนต์แบบฮิวแมนอยด์ละโอเคหุ่นแมนนอยด์ก็จะมีหน้าตาเหมือนคนนะครับสามารถทำงานได้หลายอย่างแต่การควบคุมก็ยากลำบากขึ้นเราต้องทำให้หุ่นยนต์พวกนี้มีพฤติกรรมเหมือนคนคือเดินได้วิ่งได้ไม่ล้มนะฮะโอเคหุ่นยนต์3ขานะฮะหรือ4ขาไอ้หุ่นยนต์พวกนี้ก็เรียนแบบสัตว์นะฮะเป็นหมาเป็นแมวอะไรก็ตามนะฮะก็ปัจจุบันก็เป็นหุ่นยนต์ที่มีคุณค่าเชิงยุทธศาสตร์มากนะครับหุ่นยนต์6ขา Hexapod Robot นะฮะก็เรียนแบบพวกสัตว์6ขาทั้งหลายเนี่ยซึ่งสามารถเดินได้อย่างมีศักยภาพหุ่นยนต์พวกนี้เหมาะกับทำงานในย่านที่เป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับถัดไปครับไฮบริดโรบอทหุ่นยนต์ที่ผสมผสานนะหลายเทคโนโลยีนะฮะอาจจะวิ่งได้นะฮะกระโดดได้นะฮะแล้วก็บินได้ด้วยซ้ำในอนาคตนะครับโอเคครับแล้วก็ Flying Robot อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่บินได้นะครับเป็นโดรนนั่นเองนะครับแล้วก็ Swimming Robot หุ่นยนต์เรียนแบบปลานะฮะหรือสัตว์ใต้น้ำบางอย่างนะครับ